队。那么第4支登场的狮队来自印尼全国龙狮总会 A 队，比赛主题救熊猫，请进场。 ค่ะทีมที่4ที่ทำการแข่งขันลงในสนามขณะนี้นะคะมาจากประเทศอินโดนีเซียทีมอินหนีเฉียนกัวหลงซื่อจงหุ้ยทีม A ค่ะ เ
ค
Huh!